สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นินมีงานอีเวนต์กับแบรนด์โปรดนะคะดีใจมากๆที่ทางแบรนด์เชิญก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันว่าแบรนด์ที่นินกำลังจะไปคือแบรนด์อะไรแต่ว่าเช้านี้เราก็มาแต่งหน้ากันก่อนซึ่งนินจะบอกว่านินอะตั้งแต่มีโควิดใช่ปะก็แต่งหน้าน้อยลงมากแทบจะแบบไม่อะไรกับหน้าเลยแต่วันนี้รู้สึกว่าอยากจะเต็มอยากใส่คอนแทคที่นินจะใส่ประจำเมื่อก่อนนะใช้คำว่าเมื่อก่อนเพราะว่ารู้สึกว่านานมากแล้วที่ไม่ได้ใส่ก็คือของ Fresh Look นะคะสี Hazel จะเป็นสีแบบน้ำตาลหม่นๆหน่อยนะคะเป็นธรรมชาติไม่ใช่น้ำตาลแบบสว่างมากไม่ดูหลอกจนเกินไปแล้วก็เลนพอดีตาเลยเลนเล็กหน้าตาดูซอฟต์ขึ้นนะคะหลังจากใส่คอนแทคเลนส์แล้วก่อนหน้านี้นินบอกว่าโอ้ผิวหน้าดีขึ้นมากนะคะแล้วก็ตอนนี้สิวกลับมาบุกอีกแล้วคิดว่าเพราะอากาศร้อนนะคะมีสิวขึ้นที่หน้าผากเต็มเลยอะวันนี้อยากลองตัวนี้มากเห็นคนพูดเยอะมากว่าใช้ดีมากนะคะรองพื้นของเจ้านางอะปกตินินใช้แป้งของชีอยู่แป้งของชีคือเลิศแน่นตึบลงน้ำอะไรชีคือรอดเขามีเป็นแบบรองพื้นแบบซองด้วยก็เลยอยากลองมีทั้งหมด4สีนะคะนินใช้เป็นสีเบอร์02นะคะแบบซองคือดีนะทุกคนอันเนี้ยเหมาะกับการพกไปทริปมากๆตัวนี้มีแบบสารกันแดด SPF 30 PA บวกด้วยนะคะปกติแล้ววันนินจะลงคอนซีลเลอร์ก่อนแต่ว่าวันนี้นินจะแบบขอท้าทายอำนาจมืดของรองพื้นเจ้านางนะคะเพราะนินรู้สึกว่าเจ้านางเขาทำแบบเกี่ยวกับเรื่องการปกปิดผิวดีมากอุ้ยฉันว่าสีเบอร์02ยังสว่างไปกว่าผิวฉันนิดนึงไม่นิดอะดูสิสว่างโดดออกมาเลยสงสัยต้องเป็น03แล้วล่ะสาวผิวเข้มเวลานินแบบใช้รองพื้นผิดสีนะคะก็จะไม่ทิ้งชีไปไหนเอามาใช้เป็นแบบว่าลงส่วนที่เป็นไฮไลท์ไปแล้วกันนะคะสำคัญมากเลยถ้าแบบใครเป็นสิวแบบนินอะให้เลือกรองพื้นหรือคอนซีลเลอร์ที่จะปกปิดตรงรอยสิวหรือหัวสิวอะให้เป็นสีที่ใกล้เคียงกับผิวที่สุดเพราะถ้าเราเลือกเข้มไปหรือสว่างไปนะคะกลายเป็นว่าเราไปเน้นจุดที่เราเป็นสิวให้มันชัดเจนมากขึ้นเกลี่ยคุณเบอร์02ไปก่อนแล้วกันเห็นปะตรงนี้ก็พ็อปอัพขึ้นมาเลยนะคะเรามาใช้เบอร์ที่มันถูกต้องกับผิวเราก็คือเบอร์03ผิวเข้มเห็นปะพอเป็น403ปุ๊บก็คือพอดีกับผิวนินเลยนะคะนินจะไม่ฟาดรองพื้นทั้งหมดหนาๆในทีเดียวแต่นินจะแบบค่อยๆลงทีละจุดตรงจุดที่มีปัญหาบกพร่องนะคะส่วนตรงที่ผิวเราดีอยู่ก็ปล่อยไปเนาะรองพื้นตัวนี้นะคะนอกจากเขาจะช่วยปกปิดพวกรอยดำรอยแดงได้ดีแล้วเนี่ยเบอร์รูขุมขนได้ด้วยนะคือเลิศมากเขามีสารบำรุงนะคะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสด้วยค่ะมี brightening booster แล้วก็ hydra essence นะคะเป็นทั้งเมคอัพแล้วก็มีสารบำรุงผิวในตัวด้วยนะคะดีมากๆเลยราคาซองละ59 บาทเองเนื้อดีเหมือนพวกแบบรองพื้นราคาแพงเลยนะคะก็หาซื้อได้ง่ายๆเลยใน Shopee Lazada ร้านค้า beauty ชั้นนำทั่วไปนะคะแล้วก็ Line @official ของเจ้านางไทยแลนด์แล้วก็ Facebook เจ้านางไทยแลนด์ค่ะไปนะคะนินก็จะมาลงแป้งฝุ่นบนผิวหน้านะคะก็จะเลือกเป็นแป้งฝุ่นค่ะวันนี้เพราะว่าผิวนินสวยแล้วไม่ต้องใช้แป้งผสมรองพื้นหนาๆเลยวันนี้นินจะใช้เป็นแป้งของแบรนด์เชอร์นะคะนินได้ยินแบรนด์นี้มาสักพักแล้วว่าเขาเป็นแป้งฝุ่นสำหรับผิวเป็นสิวอยากจะมาลองดูนะคะว่ามันเลิศยังไงก่อนอื่นชอบตลับเลยตลับดีมากมาแบบเปิดปิดแบบนี้นะคะแล้วก็มีกระจกข้างในตรงนี้เป็นช่องตะข่ายนะคะก็แค่กดแป้งลงไปปุ๊บแป้งฝุ่นก็จะติดขึ้นมาบนพับเลยนะคะเรามาลองฝั่งหนึ่งก่อนแล้วกันสีที่นินใช้นะคะคือสี natural ตรงกับผิวนินเป๊ะเลยนะคะพอกดแป้งลงไปแล้วเรารู้สึกว่าค่อยผิวหน้ามันผ่องขึ้นมาทันทีเบลอรูขุมขนดีมากพระเจ้าช่วยแบรนด์นี้นะคะเขามีแป้งฝุ่นอยู่2เฉดสีด้วยกันนะคะก็คือสี natural คือสีที่นินใช้อยู่แล้วก็ถ้าใครผิวสว่างกว่านิดนึงนะคะก็สามารถใช้เป็นสี ivory ได้เลยตัวนี้เป็นแบรนด์เวชสำอางด้วยนะคะแบบ 100% เลยเพราะฉะนั้นใครที่แบบผิวแพ้ง่ายผิวเป็นสิวอะไรเงี้ยคือไม่ต้องห่วงค่ะใช้ได้แน่นอนแป้งตัวนี้นะคะนอกจากเหมาะกับผิวแพ้ง่ายแล้วเพราะว่าไม่มีสารระคายเคืองต่างๆแล้วว่าเขายังมีสารบำรุงที่ช่วยลดสิวและฆ่าเชื้อสิวได้ด้วยทุกคนตรงนี้คือ
รูขุมขนคือเบลอไปเลยทุกคนแล้วก็ผ่องมากๆนินชอบที่สีแป้งมันไม่ได้สว่างเวอร์กว่าผิวจนเกินไปนะคะสีคือพอดีกับผิวมากๆเสริมอีกนิดนึงนะคะในเรื่องของส่วนผสมของแป้งตัวเนี้ยเขามีสารอะลันโทอินเป็นสารแก้แพ้จากธรรมชาตินะคะก็คือช่วยลดแบบอาการแพ้ระคายเคืองได้ด้วยเราก็มีสารสกัดจากอ้อยนะคะชูการ์เคนเอ็กซ์แทรคอันนี้แบบเพิ่งเคยได้ยินเลยสารสกัดจากอ้อยเนี่ยช่วยให้ผิวกระจ่างใสได้ด้วยนะป้องกัน UV จากแบบธรรมชาตินะคะช่วยป้องกันแบบพวกแสงสีฟ้าจากจอมือถืออะไรเงี้ยเพราะว่าชีวิตเราอะอยู่กับจอมือถือตลอดเวลาเนาะทุกคนอันนี้เพิ่งใช้ครั้งแรกแล้วก็ประทับใจมากๆนะคะสมกับที่ได้รับรางวัล Best Powder นะคะจากสุดสัปดาห์ Award ประจำปี 2021 ดีอะชอบมากราคาแค่490 บาททุกคนต้องมีแล้วป่ะเลิศก็มาเติมส่วนที่เหลือกันค่ะทุกคนแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคนลุคก็จะประมาณนี้นัวยัวๆหนึ่งนะคะแต่ว่านินจะยังไม่ได้ไปแต่งตัวเพราะว่านินจะออกไปอีเวนต์นู่น4 โมงเย็นนะคะก็เดี๋ยวเราจะใช้หน้าให้เป็นประโยชน์นะคะวันไหนที่แต่งหน้าเราก็จะแบบหาถ่ายรีวิวนั่นนู่นนี่นะคะเดี๋ยวเสร็จจากนี้นินก็จะไปลองชุดว่ายน้ำสั่งชุดว่ายน้ำมาเยอะมากจากชีอินเดี๋ยวเอาให้ดูเข้าเดือนเมษายนอย่างเป็นทางการแล้วนะทุกคนก็เป็นช่วงของซัมเมอร์ค่ะนินก็กดบิกินี่มาเยอะมากจากเว็บชีอินนะคะเดี๋ยวนินจะลองใส่ให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคะส่วนตัวนี้นะคะก็อยากจะลองเหมือนกันเป็นเซรั่มหมีขาวนามิเพราะเพื่อนๆชอบพิมพ์ถามกันเข้ามาเยอะว่ารักแร้ขาหนีบขาวคล้ำดำด้านอย่างเงี้ยทำยังไงซึ่งนินก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวไหนดีนะคะก็เลยสรรหาสิ่งที่จะช่วยเรื่องพวกนี้ค่ะไปเซิร์ชมาก็เจอตัวนี้น่าลองมากๆคือเวลาเพื่อนๆพิมพ์เข้ามาปรึกษาว่าพี่คะจักรแร้คล้ำทำยังไงดีคะศอกดำด้านทำยังไงดีคะนินก็หาคำตอบให้ไม่ได้เพราะว่าตัวนินเองไม่ได้มีปัญหาเรื่องจักรแร้คล้ำนะคะเดี๋ยวนินจะลองตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะกับแบบพวกข้อศอกหรือหัวเข่าที่มันค่อนข้างด้านๆนะคะก็จะลองดูถ้ามันใช้ดีจริงเดี๋ยวนินจะรีวิวย้ำให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะคะตัวเซรั่มนามิหมีขาวตัวนี้นะคะเขาก็เอาไว้บำรุงผิวจุดบอบบางอย่างอ่อนโยนเลยไม่ว่าจะเป็นบริเวณจักรแร้ขาหนีบข้อศอกดำด้านต่างๆคือใช้ทาได้หมดเลยนะคะเพราะเขาอ่อนโยนมากๆเน้นเติมความชุ่มชื้นด้วยนะคะมีสารสกัดจากว่านหางจระเข้ไฮยาลูรอนนะคะแล้วก็คาโมไมล์ค่ะเดี๋ยวนินจะมาลองเปิดซองใช้ดูสิว่ามันเป็นยังไงวิกลิ่นหอมมากๆนะคะแล้วก็เพื่อนไม่เห็นเข่าเลื่อนลงมาหน่อยดูดิมีความฉ่ำนะคะเนื้อแบบเนื้อเซรั่มเป็นเนื้อใสๆแล้วก็ทาหน่อยที่มันแบบกระดำกระด่างค่อนข้างด้านแห้งกร้านและแข็งนะคะแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยผิวบอบบางนะคะอย่างเช่นรักแร้อะไรเงี้ยก็คือทาได้เนาะแต่ว่ารักแร้ที่ฉันไม่ได้มีปัญหาก็จะเว้นไปเป็นไอเทมที่เหมาะกับซัมเมอร์นี้มากๆเพราะว่าสาวๆจะต้องแต่งตัวโชว์ผิวกันก็บำรุงผิวให้ทั่วตัวไปเลยนะคะให้มันกระจ่างใสสู้แดดไบรท์ๆนอกจากจะเติมความกระจ่างใสให้ผิวที่เป็นผิวบริเวณบอบบางแล้วนะคะก็ยังลดกลิ่นอับชื้นได้ด้วยอย่างบางคนเอาไปทาตรงรักแร้ก็กลัวว่าแบบว่าจะเหนอะหนะจะแบบว่าทำให้กลิ่นมันหมักหมมสะสมหรือเปล่าไม่นะคะตัวนี้ช่วยลดแบบกลิ่นอับชื้นได้ด้วยวิธีใช้ก็คือใช้แบบหลังอาบน้ำได้เลยทุกคนแล้วก็ทาลงบนผิวนะคะตรงผิวที่เราต้องการให้มันกระจ่างใสก็สามารถใช้ได้เลยทุกจุดบนร่างกายเพราะว่าเป็นเซรั่มที่อ่อนโยนมากๆนะคะมีขายใน7-Eleven ราคา49 บาทลองดูแล้วกันนะทุกคนแพ็กเกจน่ารักมากเอาล่ะมาลองชุดว่ายน้ำดีกว่าชอบมากเวลาซื้อของปุ๊บก็คือจะต้องลองเลยเนี่ยแล้วก็หลายๆคำถามนะชอบถามเข้ามาเยอะมากว่าพี่คะใส่บิกินี่ต้องใส่บราหรือกางเกงในอะไรซ้อนข้างในไหมไม่ต้องใส่นะทุกคนจะให้ดูว่าคุณจะมาใส่บราซ้อนบราอะไรอีกนะคะเพราะว่าชุดว่ายน้ำที่เขาทำมาดีๆแบรนด์ดีๆเขาก็จะมีฟองน้ำซัพพอร์ตแบบนี้อยู่แล้วหรือบางแบรนด์ที่ไม่มีฟองน้ำนะคะผ้าเขาก็จะค่อนข้างหนานะคะคอเวอร์หัวนมหรืออะไรเงี้ยของเราอยู่แล้วถ้าแบรนด์ไหนที่เขาไม่ได้ทำมาจริงๆก็ใส่เป็นที่ปิดจุกก็ได้แต่อย่าถึงขั้นใส่เป็นบราปีกนกหรืออะไรอย่างนั้นเลยมันแบบมันซ้อนกันไปซ้อนกันมาอึดอัดชุดว่ายน้ำมันควรที่จะเป็นชุดที่สำหรับใส่แล้วมันแนบเนื้อทำกิจกรรมทางน้ำได้สะดวกสบายนะคะหรือถ้าใครเป็นสายสวยงามจริงๆอยากสวยหน้าอกชิด
ชูชันตลอดเวลาก็ใส่ก็ได้ไม่มีปัญหาไม่ว่ากันแต่สำหรับนินแนะนำว่าคนที่ทำกิจกรรมจริงๆเขาจะไม่ใส่อะไรโซนข้างในเพิ่มอีกเลยนะคะเพราะชุดว่ายน้ำมันก็ซัพพอร์ตหน้าอกจิมมี่อะไรของเราอยู่แล้วเนาะถ้าเลือกแบรนด์ดีๆนะคะ I got a little steez on me. Bitch can't freeze on me. Shit gon' fleek on me. Now you can't sleep on me. HD bling on me. Southside uptown put wings on me. OG tax on me. Shit. Glad I got racks on me. TSA packs on me. Shit. But they smell the pack on me. Shit. 6-piece wing on me. 38 special on me. Niggas can't press on me. You know God gon' bless on me. Too many unread texts on me. Shit, how you gon' flex on me? Bitch can't sleep on me. Got a couple G's on me. Jordan number 3's on me. Off-white tee on me. Car don't freeze on me. Italian IC on me. Had a little fling on me. Bitch can't creep on me. Go waist deep on me. Had a couple fleas on me. Had to come and breathe on me. Nigga try to sing on me. Gotta stack the greenery. Family gon' lean on me. Got a couple beans on me. HD bling. Ching ching ching. Stop complaining. Bing bing bing. Stop complaining. Bing bing bing. Pop that sting. เบรกจากการเตรียมอาหารมาคลีนหน้านะคะ การที่เราแช่หน้าไว้นานๆกับเมคอัพเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดสิวนะคะ ถ้าใครกลับบ้านมาแล้วรีบล้างหน้าคลีนหน้าให้สะอาดไว้จะดีกว่านะคะ มาคลีนหน้าไปพร้อมกันนะคะ Eye Makeup Remover ของ Maybelline ตัวเดิมถูกและดีสำหรับรอบดวงตาก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วย cleansing oil นะคะของแบรนด์ Bugaville เหมือนเดิมนวดลงไปบนผิวหน้าเลยค่ะแล้วก็ล้างน้ำเปล่าออกนะคะแล้วนี้ก็จะใช้เป็นเจลล้างหน้าตัวนี้ของ MC Skin นะคะตัวเนี้ยแบรนด์เนี้ยเขาส่งมาให้นินลองแล้วก็พอไปแอบดูราคาคือราคาแรงมากแต่ว่าก็ใช้ดีมากเช่นกันนะคะมันเป็นเจลล้างหน้าที่สามารถใช้เป็นมาสก์ได้ด้วย